เวลาที่เราซื้อตู้เซฟนิรภัยระดับโลกมาไว้ในบ้านนะคะเราก็มักจะเอาไปซ่อนไว้ในห้องที่ลึกที่สุดล็อกกุญแจแน่นหนาที่สุดเลยใช่ไหมคะใช่ครับต้องซ่อนให้มิดชิดที่สุดอยู่แล้วแต่ลองจินตนาการดูนะคะว่าถ้าเราอุตส่าห์ตั้งตู้เซฟไว้ในห้องทำงานอย่างดีเลยแต่เราดันแบบไปเปิดประตูหลังบ้านทิ้งไว้แถมบานพับประตูหลังบ้านก็สนิมเขริกน็อตหลวมพร้องจะหลุดออกได้ตลอดเวลาโหถ้าเป็นแบบนั้นความปลอดภัยของตู้เซฟในห้องทำงานมันก็แทบจะไม่มีความหมายอะไรเลยนะครับนั่นถูกต้องเลยค่ะเพราะใครก็เดินผ่านหลังบ้านเข้ามาได้สบายๆเลยซึ่งสำหรับการพูดคุยเจาะลึกข้อมูลในครั้งนี้นะคะเราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่ฟังดูอาจจะเหมือนเรื่องแต่งแต่จริงๆแล้วแต่มันคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นจริงในระบบเครือข่ายหรือว่าเน็ตเวิร์กของบ้านหลายๆหลังในตอนนี้เลยล่ะครับฮะใช่เลยครับมันเป็นความสับสนวุ่นวายด้านการประเมินภัยคุกคามที่ผู้คนทั่วไปมักจะมองข้ามกันไปแบบสนิทใจเลยล่ะซึ่งข้อมูลที่เราจะนำมาเจาะลึกกันในวันนี้ก็รวบรวมมาจากคู่มือความปลอดภัยไซเบอร์ของทาง NSA หรือหน่วยงานความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐครับรวมไปถึงบทความและวิดีโอจากผู้เชี่ยวชาญด้าน Home Lab อย่างเว็บ Virtualization How To แล้วก็ช่อง Hugh Phantom ด้วยครับค่ะภารกิจของเราในวันนี้ก็คือ เราจะมาไขข้อข้องใจ แล้วจัดการกับความวุ่นวายของพวกอุปกรณ์สมาร์ทโฮมหรือ IoT ในบ้านกันค่ะพร้อมกับสอนวิธีจัดระเบียบเน็ตเวิร์กให้ปลอดภัยแบบที่ทุกคนที่ฟังอยู่สามารถทำตามได้ โดยที่ไม่ต้องเป็นวิศวกรคอมพิวเตอร์เลยค่ะฟังดูน่าสนุกนะครับงั้นเรามาเริ่มจากจุดเริ่มต้นของปัญหากันก่อนเลยดีกว่าได้เลยค่ะคือต้องสารภาพแบบนี้ก่อนว่าตัวเราเองเพิ่งจะมาตระหนักเรื่องนี้แบบจริงจังก็ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองค่ะเอ้าไปเจออะไรมาครับคือเพิ่งไปกว้านซื้อพวกอุปกรณ์สมาร์ทโฮมราคาประหยัดมาเต็มบ้านเลยค่ะแบบทั้งหลอดไฟอัจฉริยะปลั๊ก Wi-Fi กล้องวงจรปิดจากแบรนด์อะไรก็ไม่รู้ราคาหลักร้อยเองนะกะว่าจะทำระบบโฮมแลบเล็กๆให้บ้านดูล้ำยุคใช่ไหมครับใช่เลยค่ะหวังไว้แบบนั้นเลยแต่คือพอเราเปิดหน้าแดชบอร์ดของเราเตอร์ดูปุ๊บโอ้โหนึกว่าสถานีรถไฟที่คนพลุกพล่านค่ะอุปกรณ์ขึ้นมาเพียบเลยใช่ไหมครับมีอุปกรณ์แปลกๆโผล่ขึ้นมาเป็น10ตัวเลยค่ะแถมพอไปเปิดอ่านคู่มือความปลอดภัยไซเบอร์ของทาง NSA ที่เขาระบุว่าอุปกรณ์จำพวก Baby Monitor ตุ๊กตาที่มันอัดเสียงได้หรือพวกกล้องต่างๆเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นจุดอ่อนให้ถูกแอบฟังหรือเจาะระบบได้เริ่มหลอนแล้วใช่ไหมครับ หูยเรานี่เริ่มมองหลอดไฟที่บ้านด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปเลยค่ะแบบเอ๊ะแกแอบฟังฉันอยู่หรือเปล่าอะไรแบบนี้ เข้าใจความรู้สึกเลยครับคือการที่เราเห็นพวกหมายเลข MAC address หรือหมายเลข IP แปลกๆโผล่มาเต็มแดชบอร์ดเนี่ยมันให้ความรู้สึกเหมือนเราเพิ่งรู้ตัวว่ามีคนแปลกหน้าเข้ามาเดินเพ่นพ่านอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวของเราเลยนะครับเปรียบเทียบซะเห็นภาพเลยค่ะแอบขนลุกนะเนี่ยสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ครับคือการนำเอาคอมพิวเตอร์ขนาดจิ๋วที่ระบบรักษาความปลอดภัยต่ำมากเข้ามาเชื่อมต่อในระบบเดียวกับที่เราใช้เก็บข้อมูลที่สำคัญที่สุดของเราครับแต่ตรงนี้ขอถามแทนหลายๆคนหน่อยค่ะคือในมุมมองการใช้งานจริงเนี่ยเรื่องรหัสผ่าน Wi-Fi ของบ้านเราก็ตั้งเป็น WPA3 หรืออย่างน้อยก็ตั้งรหัสยาวและซับซ้อนมากๆแล้วนะคะครับผมมันก็ไม่ได้เจาะกันง่ายๆจากหน้าบ้านแน่ๆแล้วแค่หลอดไฟหรือว่าปลั๊กไฟที่มันต่ออินเทอร์เน็ตได้เนี่ยมันจะมาทำร้ายอะไรเราได้คะในเมื่อมันก็เป็นแค่อุปกรณ์ธรรมดาตัวหนึ่งที่รอรับคำสั่งเปิดปิดไฟเท่านั้นเองเป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมมากครับแต่ว่าประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ความแข็งแกร่งของรหัสผ่าน Wi-Fi หน้าบ้านเราสิครับอ้าวแล้วมันอยู่ที่ไหนล่ะคะมันอยู่ที่กลไกการทำงานเมื่ออุปกรณ์พวกนั้นมันหลุดเข้ามาอยู่ข้างในบ้านเราแล้วต่างหากครับคือในวงการความปลอดภัยไซเบอร์เนี่ยเขาจะมีแนวคิดเรื่องหนึ่งที่เรียกว่าการโจมตีแบบแฝงตัวข้ามอุปกรณ์หรือว่า lateral movement ครับ lateral movement หรอคะมันทำงานยังไงคะคือพวกอุปกรณ์ IoT ราคาถูกพวกนี้ครับมันมักจะมีช่องโหว่มาจากโรงงานเลยอย่างเช่นใช้รหัสผ่านที่เป็นค่าเริ่มต้นหรือที่เรียกกันว่า hard coded credential หรือบางทีเฟิร์มแวร์ก็ไม่เคยได้รับการอัปเดตเลยตั้งแต่ซื้อมาฮะอันนี้จริงค่ะซื้อมายังไงก็ใช้อย่างนั้นเลยไม่เคยคิดจะอัปเดตมันเหมือนกันนั่นแหละครับทีนี้แฮกเกอร์เนี่ยเขาไม่ได้พยายามจะมานั่งเดารหัส Wi-Fi หน้าบ้านเราเพื่อเข้ามาตรงๆหรอกนะครับแต่เขาจะใช้วิธีเจาะผ่านช่องโหว่ของเซิร์ฟเวอร์ผู้ผลิตอุปกรณ์พวกนั้นแหละครับแล้วก็มุดกลับเข้ามาที่ตัวอุปกรณ์ในบ้านของเราแทนโหเดี๋ยวนะคะหมายความว่าพอแฮกเกอร์ควบคุมกล้องวงจรปิดหรือหลอดไฟในบ้านเราได้สำเร็จเขาก็ไม่ได้ยืนอยู่หน้าบ้านแล้วแต่เขาเข้ามายืนอยู่ในห้องนั่งเล่นของเราเลยเหรอคะถูกต้องเลยครับเข้ามายืนกลางบ้านเลย
เพราะว่ากล้องหรือหลอดไฟตัวนั้นเนี่ยมันเชื่อมต่อกับ Wi-Fi วงเดียวกับพวก NAS drive หรือคอมพิวเตอร์ที่เราใช้ทำงานอยู่ไงครับเฮ้ยจริงด้วยเพราะเราก็จับทุกอย่างยัดใส่ Wi-Fi วงเดียวกันหมดเลยใช่ครับเมื่อทุกอย่างอยู่ใน Wi-Fi วงเดียวกันมันก็เท่ากับว่าไม่มีประตูกั้นระหว่างห้องเลยแฮกเกอร์ก็สามารถใช้อุปกรณ์ตัวนั้นเป็นฐานทัพหรือ beachhead เพื่อรันคำสั่งสแกนเครือข่ายภายในบ้านเราแบบเงียบๆได้เลยครับโหสแกนหาว่ามีเครื่องไหนเปิดอยู่บ้างอะไรแบบนี้เหรอคะใช่ครับหาว่ามีพอร์ตไหนเปิดอยู่มีเซิร์ฟเวอร์ตัวไหนที่ยังไม่ได้อัปเดตแพทช์บ้างจากนั้นเขาก็สามารถปล่อยมาแวร์เรียกค่าไถ่หรือจะขโมยข้อมูลสำคัญของเราออกไปได้สบายๆเลยล่ะครับแบบชิลๆเลยสินะคะ ชิลเลยครับโดยที่ไฟร์วอลของเราเตอร์หน้าบ้านเราจะไม่แจ้งเตือนอะไรเลยด้วยซ้ำอ้าวทำไมล่ะคะ ก็เพราะว่าการโจมตีมันเกิดขึ้นจากอุปกรณ์ที่อยู่ภายในเครือข่ายที่ตัวเราเตอร์มันเชื่อถือไปแล้วไงครับโหนี่มันม้าโทรจันชัดๆเลยนะคะเนี่ยกลายเป็นว่าหลอดไฟ100 กว่าบาทที่เราซื้อมาเปิดทางให้คนร้ายเข้ามาเจาะระบบไฟในบ้านได้ซะงั้นเป็นภัยเงียบที่น่ากลัวมากครับที่สุดในตอนนี้ครับแต่พูดตามตรงนะคะคือการที่จะให้คนธรรมดามานั่งเซตอัพพวก 802.1q tag บนสวิตช์หรือ บนเราเตอร์ตามบ้านเนี่ยมันชวนปวดหัวมากเลยนะคะแค่ชื่อก็ฟังดูยากแล้วผมเข้าใจเลยครับมันมีความซับซ้อนทางเทคนิคอยู่จริงๆแต่ว่ากลไกของมันส่งพลังมากนะครับถ้าจะให้เปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆคือ VLAN เนี่ยมันไม่ใช่แค่กำแพงล่องหนธรรมดานะครับแต่มันเหมือนกับระบบคีย์การ์ดของโรงแรมครับระบบคีย์การ์ดของโรงแรมเหรอคะยังไงเอ่ยลองนึกภาพว่าเราเตอร์หรือสวิตช์ของเราคือลิฟต์ตัวหลักของโรงแรมนะครับทุกอุปกรณ์เนี่ยต้องเดินเข้าลิฟต์ตัวเดียวกันหมดเพื่อที่จะส่งข้อมูลออกไปอืมฮะแต่ไอตัว VLAN tag หรือโปรโตคอล 802.1q ที่ชื่อเรียกยากๆเนี่ยมันคือข้อมูลชิ้นเล็กๆที่แปะติดไปกับแพ็กเกจข้อมูลครับเปรียบเสมือนคีย์การ์ดที่คอยบอกว่าอุปกรณ์ตัวเนี้ยมีสิทธิ์กดลิฟต์ไปที่ชั้นไหนได้บ้างอ๋อโอเคค่ะ ภาพนี้ชัดเจนมากเลย สมมุติว่าเราสร้าง VLAN 1เป็นเหมือนชั้นผู้บริหาร เอาไว้สำหรับคอมพิวเตอร์ทำงานเซิร์ฟเวอร์เก็บไฟล์สำคัญโซนนี้คือห้ามคนนอกเข้าเด็ดขาดครับผมแล้วเราก็สร้าง VLAN 2เป็นชั้นสำหรับพวกอุปกรณ์ IoT อย่างพวกหลอดไฟปลั๊กกล้องวงจรปิดทั้งหมดให้ไปกองรวมกันอยู่ชั้นนี้เลยกฎก็คือลิฟต์ตัวนี้อนุญาตให้พวกอุปกรณ์ IoT ลงไปที่ชั้น G เพื่อออกอินเทอร์เน็ตได้อย่างเดียวห้ามขึ้นมาชั้นผู้บริหารใช่เลยครับเห็นภาพเป๊ะเลยและตรงนี้แหละครับที่การตั้งกฎไฟวอลเข้ามามีบทบาทสำคัญมากกฎไฟวอลเหรอคะมันทำหน้าที่อะไรตรงนี้คะๆคือตัว VLAN จะเป็นแค่การแบ่งชั้นลิฟต์อย่างที่เราคุยกันครับแต่ไฟวอลเนี่ยคือพี่ยามที่ยืนเฝ้าอยู่หน้าประตูลิฟต์ของแต่ละชั้นเลยครับอ๋อเป็นคนคอยตรวจบัตรอีกทีนึงครับอย่างที่ข้อมูลจากช่อง Hill Phantom เน้นย้ำเลยว่าเราต้องเขียนกฎเกณฑ์ที่เรียกว่า Inter VLAN Routing ให้รัดกุมครับเช่นแบบไหนบ้างคะกฎที่ว่ารัดกุมเนี่ยเช่นเราอาจจะอนุญาตให้ Smart TV ที่อยู่ในฝั่ง IoT หรือ VLAN 2เนี่ยสามารถส่งคำขอข้ามไปดึงข้อมูลไฟล์หนังจากเซิร์ฟเวอร์ Plex ที่อยู่ในชั้นผู้บริหารหรือ VLAN 1 ได้ฮะก็คือยอมให้คุยกันได้บางเรื่องถูกต้องครับแต่เราจะใช้เป็นแบบ Stateful Firewall ครับก็คืออนุญาตเฉพาะการเชื่อมต่อที่ฝั่งชั้นผู้บริหารหรือตัวเซิร์ฟเวอร์เป็นคนเริ่มต้นทักไปก่อนเท่านั้นอ๋อหมายความว่าถ้าจู่ๆมีอุปกรณ์แปลกปลอมใน VLAN 2พยายามจะเริ่มบทสนทนาหรือส่งแพ็กเกจแปลกๆข้ามมาที่ VLAN 1ก่อนเนี่ยพี่ยามที่หน้าประตูก็จะทำการ drop หรือโยนแพ็กเกจนั้นทิ้งทันทีเลยใช่ไหมคะใช่เลยครับพี่ยามจะไล่ตะเพิดไปเลยไม่ยอมให้ผ่านเด็ดขาดโหแปลว่าต่อให้แฮกเกอร์จะเจาะกล้องวงจรปิดใน VLAN 2ได้สำเร็จเขาก็จะถูกขังอยู่ในชั้นนั้นไปเลยสิคะแม่นยำมากครับเพราะคีย์การ์ดของเขากดไปชั้นผู้บริหารไม่ได้จะแอบสแกน IP ใน VLAN 1ก็ไม่เห็นเพราะโดนพี่ยามหรือไฟวอลบล็อกไว้หมดเลยครับฟังดูเป็นสถาปัตยกรรมที่ปลอดภัยและเพอร์เฟกต์มากเลยนะคะเนี่ยในทางทฤษฎีมันยอดเยี่ยมมากครับใช่ค่ะแต่ว่านะในชีวิตจริงของการทำโฮมแลบเนี่ยมันไม่ได้ราบลื่นแบบนั้นเลยค่ะฮ่าแน่นอนครับโลกความจริงมันเจ็บปวดเสมอคือจากที่เคยอ่านข้อมูลในบทความ10ความผิดพลาดในการทำโฮมแลบบนเว็บ Virtualization How To นะคะเขาแชร์ประสบการณ์ที่คนเซตระบบต้องเจอแน่ๆเลยโดยเฉพาะความผิดพลาดข้อที่9ข้อที่9เนี่ยเรื่องอะไรนะครับเรื่องการลืมหมายเลข IP และวง VLAN ค่ะ
คือพอเราเริ่มสนุกเริ่มแบ่งห้องล่องหนหรือมี VLAN สัก5 วงถึง10 วงเนี่ยชีวิตเริ่มพังแล้วค่ะ พังยังไงครับเนี่ยก็เราจะเริ่มจำไม่ได้ไงคะว่าซับเน็ตไหนเป็นของเซิร์ฟเวอร์ตัวไหน แล้วพอตั้งค่าผิด IP มันก็ชนกัน ระบบก็รวนไปหมดเลยค่ะทีนี้ โอ้โห นั่นคือฝันร้ายคลาสสิกของคนทำเน็ตเวิร์กเลยแหละครับ คือเมื่อระบบมันเริ่มซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย ความจำของสมองมนุษย์เรา มันไม่สามารถพึ่งพาได้อีกต่อไปแล้วครับ จริงที่สุดค่ะ บางทีจำได้แค่ 3 วันแรก หลังจากนั้นลืมสนิท ความผิดพลาดที่คุณแบรนดอนลีผู้เขียนบทความนั้นพูดถึงเนี่ย มันสะท้อนให้เห็นเลยนะครับว่าสถาปัตยกรรมที่ดี มันต้องมาพร้อมกับการจัดการที่ดีด้วยครับ อ่ะฮะ การจัดการที่ว่านี่คือยังไงคะ อย่างหลายคนเนี่ยตั้ง DHCP server ไว้หลายวงมาก แล้วก็ดันลืมไปว่าตัวเองกำหนดขอบเขตการแจก IP ไว้ที่เท่าไหร่ พออุปกรณ์มันได้ IP ซ้ำกันปุ๊บ การส่งข้อมูลก็พังทลายทันทีครับ โห แล้วทางแก้ที่บทความนั้นแนะนำคืออะไรคะ เขาแนะนำให้ทำเอกสารบันทึกหรือว่า documentation อย่างจริงจังครับ แม้ว่ามันจะเป็นแค่ lab เล็กๆในบ้านก็ตาม แต่จะให้มานั่งพิมพ์ใส่ไฟล์ Excel ทุกครั้งที่มีอุปกรณ์ใหม่เชื่อมต่อเข้ามา มันก็ไม่ค่อยไหวหรือเปล่าคะ คือแค่หลอดไฟหลุดออกจากระบบแล้วต่อใหม่ IP มันก็เปลี่ยนแล้วนะ ใช่ครับ การทำบันทึกแบบแมนนวลด้วย Excel เนี่ย มันล้าสมัยแล้วก็เหนื่อยเกินไปครับสำหรับ Home Lab ยุคนี้ เขาแนะนำให้ใช้เครื่องมือประเภท IPAM หรือระบบจัดการหมายเลข IP address ครับ IPAM เหรอคะ มันมีตัวไหนแนะนำบ้างไหมคะ ตัวยอดฮิตเลยก็คือ PHP IPAM ครับ มันเป็นซอฟต์แวร์ที่เราสามารถนำมารันบนเซิร์ฟเวอร์เล็กๆ หรือรันบน Docker ในบ้านเราได้เลย แล้วความฉลาดของมันคืออะไรคะทำไมถึงดีกว่า Excel คือมันไม่ได้มีไว้แค่ให้เราพิมพ์จดลงไปเฉยๆครับ แต่ตัวระบบเนี่ยมันสามารถส่งคำสั่งปิงหรือสแกนสับเน็ตที่เรากำหนดไว้ได้แบบอัตโนมัติตลอดเวลาเลยครับ อ๋อ คือมันไปสอดส่องให้เราเองเลย ถูกต้องครับ เพื่อตรวจสอบว่า IP ไหนมีอุปกรณ์เกาะอยู่บ้าง IP ไหนยังว่างอยู่ และที่สำคัญนะครับ ถ้ามีอุปกรณ์แปลกปลอมเข้ามา หรือ IP เกิดการชนกัน มันจะแสดงผลแจ้งเตือนให้เราเห็นบนหน้าแดชบอร์ดอย่างชัดเจนเลยครับ โห สะดวกมาก เป็นเหมือนสมุดหน้าเหลืองที่คอยอัปเดตสถานะของลิฟต์ทุกชั้นในโรงแรมได้ตลอดเวลาเลยนะคะเนี่ย เปรียบเทียบได้ดีมากครับ แล้วในบทความนั้นยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่คิดว่าคนทำบ้านอัจฉริยะทุกคนต้องเคยโดนแน่ๆค่ะ เรื่องอะไรครับ ความผิดพลาดข้อทีสี่4 ค่ะ เรื่องการไม่ติดป้ายชื่อที่สายเคเบิล อันนี้เจ็บปวดจริงครับ ใช่ไหมคะ คือในบทความเขาเล่าว่า แค่จะย้ายสวิตช์เน็ตเวิร์กนิดเดียว แล้วดันเผลอดึงสายแลนผิดเส้น ผลคือระบบล่มไปครึ่งแลบเลยค่ะ แล้วต้องมานั่งไล่หาสายเคเบิลเส้นเดียวในดงสายไฟที่พันกันยุ่งเหยิงเป็นชั่วโมงเลย เรื่องสายแลนที่ไม่ได้ติดป้ายเนี่ยเป็นปัญหาระดับชาติของวงการไอทีเลยแหละครับ อืม สปาเกตตี้ชัดๆเลยครับ คือสถาปัตยกรรมซอฟต์แวร์ของเราจะออกแบบมันล้ำหน้าแค่ไหนก็ตามนะคะ แต่ถ้าเลเยอร์ทางกายภาพ หรือไอ้พวกสายไฟสายแลนเนี่ย มันยุ่งเหยิงเป็นชามสปาเกตตี้ เมื่อไหร่ที่เกิดเหตุขัดข้อง เราจะไม่สามารถแก้ปัญหาอะไรได้เลยค่ะ จริงที่สุดครับ แล้วเราควรจัดการกับปัญหานี้ยังไงดีคะ กฎเหล็กที่ต้องบังคับตัวเองให้ทำเลยก็คือ การมีเครื่องพิมพ์ฉลากหรือ Label Maker ติดบ้านไว้ครับ ต้องพิมพ์ป้ายบอกให้ชัดเจนเลยทั้งที่หัวและท้ายของสายเคเบิลทุกเส้นเลยนะครับ โห ทุกเส้นเลยเหรอคะ ทุกเส้นครับ ระบุไปเลยว่าพอร์ตนี้วิ่งไปที่ Patch Panel ช่องไหน หรือว่าเชื่อมกับอุปกรณ์อะไรอยู่ ฟังดูเป็นงานที่น่าเบื่อมากเลยนะคะ ตอนติดตั้งเนี่ย มันน่าเบื่อแน่นอนครับ แต่เชื่อผมเถอะ เวลาที่เซิร์ฟเวอร์คุณล่มตอนตี 2เนี่ย ป้ายพวกนี้แหละครับที่จะช่วยชีวิตคุณไว้ เห็นด้วยเลยค่ะ ยอมเหนื่อยตอนแรกดีกว่าไปปวดหัวตอนหลังเนาะ ถูกต้องครับ คือการสร้างกำแพงล่องหนด้วย VLAN การรันระบบ IPAM แล้วก็การจัดระเบียบสายเคเบิลเนี่ย มันฟังดูเป็นแนวทางปฏิบัติหรือ best practice ที่เยี่ยมยอดมากเลยนะคะสำหรับคนที่จริงจังกับการทำ Home Lab ครับผม แต่เราอยากลองตั้งคำถามในมุมของคนที่ไม่ได้มีอุปกรณ์แพงๆดูว่างค่ะ ลองว่ามาเลยครับ คือสำหรับคนที่ไม่ได้มีสวิตช์แบบจัดการได้ที่ราคาแพงๆ หรือไม่ได้อยากจะมารัน Docker เพื่อจัดการ IP ล่ะคะ สมมุติว่าที่บ้านเนี่ยมีแค่เราเตอร์ที่แถมมาจากผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต ซึ่งมันไปเซตพวก 802.1 Q tag อะไรแบบนี้ได้เลย มันพอจะมีทางออกที่ไม่ได้ต้องเสียเงินซื้อของเพิ่ม แต่ยังคงคอนเซปต์ของการกั้นห้องให้ปลอดภัยได้บ้างไหมคะ มีแน่นอนครับ และเป็นวิธีที่ง่ายมากๆ ง่ายจนหลายคนคาดไม่ถึงเลยแหละครับ หุยวิธีอะไรคะอยากรู้เลย
นั่นก็คือการประยุกต์ใช้ฟังก์ชันเครือข่ายสำหรับผู้มาเยือนหรือ Guest Network ครับซึ่งฟังก์ชันนี้เนี่ยมันมีฝังมาให้ในเราเตอร์ไร้สายตามบ้านแทบจะทุกรุ่นในตลาดตอนนี้เลยครับ เอ๊ะ Guest Network เหรอคะ ไอตัวสัญญาณ Wi-Fi อีกชื่อหนึ่งที่เรามักจะเปิดทิ้งไว้ให้เพื่อนๆ กดรหัสผ่านเข้าง่ายๆ เวลามาปาร์ตี้ที่บ้านนั่นน่ะเหรอคะ ใช่เลยครับตัวนั้นแหละครับ อ้าว แล้วมันจะเอามาใช้กั้นพวกอุปกรณ์ IoT ได้ยังไงล่ะคะ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆเลยล่ะครับถ้าเรามาเจาะลึกลงไปในกลไกการทำงานของโหมด Guest Network นะครับสิ่งที่เราเตอร์มันทำอยู่เบื้องหลังเนี่ยก็คือฟีเจอร์ที่เรียกว่า Client Isolation หรือ AP Isolation ครับ Isolation ที่แปลว่าการแยกตัวออกไปใช่ไหมคะ มันทำงานยังไงคะ คือปกติแล้วเนี่ยเมื่ออุปกรณ์เข้ามาเกาะ Wi-Fi หลักของบ้านเราเตอร์มันจะยอมให้แพ็กเกจข้อมูลวิ่งหากันเองในวง LAN ได้อิสระเลยครับอ่าฮะ เหมือนที่คุยกันตอนแรกว่าไม่มีประตูกั้น ใช่ครับ แต่พอเราเปิดใช้ Guest Network ปุ๊บเราเตอร์มันจะสวมวิญญาณเป็นยามที่เข้มงวดมากๆขึ้นมาทันทีครับมันจะคอยตรวจดูปลายทางของแพ็กเกจข้อมูลทุกชิ้นเลย แล้วพี่ยามเขามีกฎยังไงคะ กฎก็คือหากปลายทางของการส่งข้อมูลนั้น คือการออกไปสู่โลกอินเทอร์เน็ตพี่ยามจะปล่อยผ่านให้ครับ แต่ถ้าอุปกรณ์ใน Guest Network พยายามจะส่งแพ็กเกจข้อมูลไปหาหมายเลข IP ที่อยู่ภายในเครือข่ายส่วนตัวของเราเราเตอร์มันจะทำการทิ้งหรือ drop แพ็กเกจนั้นทันทีครับไม่ให้ผ่านเด็ดขาด อุ๊ยกลไกนี้มันก็คือการทำคีย์การ์ดลิฟท์ที่ให้ลงไปชั้น G ได้อย่างเดียวแบบอัตโนมัติเลยเนี่ยคะ ถูกต้องเลยครับ เห็นไหมครับว่ามันเป็นการสร้างขอบเขตความปลอดภัย โดยเราไม่ต้องไปวุ่นวายกับการตั้งค่าซับเน็ตหรือมานั่งเขียนกฎไฟวอลเองเลย หูยเป็นทริคที่เจ๋งมากค่ะ ดังนั้นนะครับทริคที่ไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวเลยก็คือ ให้เราจัดการย้ายพวกอุปกรณ์ IoT ทั้งหมดในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟ ทีวีลำโพงอัจฉริยะ เอาไปเกาะที่ Wi-Fi วง Guest Network ให้หมดเลยครับ อ๋อ ผลักพวกมันไปอยู่ห้องรับแขกให้หมดเลย ใช่ครับ ส่วน Wi-Fi หลักของบ้านเนี่ยเราก็สงวนไว้ให้เฉพาะอุปกรณ์ที่เราเชื่อถือได้จริงๆ อย่างโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตหรือคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปของเราเท่านั้นครับ คือด้วยวิธีนี้ต่อให้กล้องวงจรปิดโดนแฮ็กเจาะเข้ามาได้แฮกเกอร์ก็ไม่สามารถสแกนข้ามมาเห็นคอมพิวเตอร์ของเราได้เลยใช่ไหมคะ ใช่แล้วครับ ปลอดภัยขึ้นเยอะเลย โห เป็นทางออกที่ทรงพลังและทำได้ทันทีเลยนะคะเนี่ย คืนนี้คงต้องกลับไปเคลียร์อุปกรณ์ในบ้านย้ายไปอยู่ Guest Network ให้หมดซะแล้ว ดีครับแนะนำให้ทำด่วนๆเลย แล้วนอกจากเรื่องโครงสร้างเน็ตเวิร์กแล้วนะคะ ในเอกสารของ NSA ที่เราดูข้อมูลกันมาเนี่ยเขายังพูดถึงเรื่องสุขอนามัยทางไซเบอร์หรือไซเบอร์ไฮจีนระดับอุปกรณ์ด้วยใช่ไหมคะ ใช่ครับ มีหลายข้อที่น่าสนใจมากเลย คือเห็นมีข้อแนะนำหนึ่งที่บอกว่าให้เราตั้งค่าเราเตอร์แล้วก็คอมพิวเตอร์ให้อัปเดตแพชแบบอัตโนมัติไว้เลย แล้วก็ให้เปิดใช้มาตรฐาน Wi-Fi แบบ WPA3 ด้วย เรื่อง WPA3 เนี่ยเป็นการยกระดับการป้องกันทางฝั่งคลื่นวิทยุได้ดีมากๆเลยนะครับ มันดีกว่าแบบเก่าเยอะไหมคะ เยอะมากครับ เพราะมันมีระบบที่ป้องกันการโจมตีแบบสุ่มเดารหัสผ่าน หรือ Dictionary Attack ได้ดีกว่ารุ่นเก่าอย่าง WPA2 แบบก้าวกระโดดเลยแหละครับ อ๋อแปลว่าต่อให้เราอาจจะตั้งรหัสผ่านที่มันแอบเดาง่ายไปนิดนึงมันก็ยังแคร็กได้ยากขึ้นใช่ไหมคะ ใช่ครับ ยากขึ้นเยอะเลย ส่วนเรื่องการอัปเดตอัตโนมัตินั้น ทาง NSA เขามองว่าพวกช่องโหว่ประเภท Zero Day หรือช่องโหว่ที่เพิ่งถูกค้นพบใหม่ๆเนี่ยมันเกิดขึ้นรายวันเลยนะครับ การที่จะรอให้ผู้ใช้เข้าไปกดอัปเดตเองทีละเครื่องเนี่ยมันไม่ทันกินแล้วล่ะครับ อ่าฮะ เข้าใจละ เกราะป้องกันแรกสุดก็คือ ต้องให้ระบบมันจัดการอัปเดตแพทช์ตัวเองให้เร็วที่สุดนี่เอง ถูกต้องครับ แล้วมันมีอีกคำแนะนำหนึ่งจาก NSA ที่สะดุดตาเรามากๆเลยค่ะ คำแนะนำไหนครับ คือเขาบอกว่าให้เรารีบูตเราเตอร์และอุปกรณ์พกพาทุกสัปดาห์ค่ะ คือปกติเนี่ยพวกเราก็รู้กันอยู่แล้วล่ะนะว่า การดึงปลั๊กเสียบใหม่มันช่วยเคลียร์แรมแก้ปัญหาเน็ตช้าเน็ตค้างได้ แต่ในมุมของความปลอดภัยล่ะคะ ภัยคุกคามแบบไหนกันที่มันกลัวการรีบูตเครื่อง โอ้โห เป็นคำถามที่เจาะลึกได้ตรงจุดมากเลยครับ ใช่ไหมคะ คือสงสัยมาก ดึงปลั๊กเนี่ยนะจะช่วยเรื่องความปลอดภัยฝังถาวรแล้วมันไปอยู่ที่ไหนล่ะคะ คือกลไกของแฮกเกอร์ในยุคนี้เขาฉลาดขึ้นมากนะครับ การที่เขาจะพยายามเขียน malware ฝังลงไปในพื้นที่เก็บข้อมูลหรือ flash storage ของเราเตอร์เนี่ย มันเสี่ยงมาก เสี่ยงยังไงคะ เสี่ยงที่จะทำให้เราเตอร์มันพังไปเลย หรือเสี่ยงที่จะทิ้งหลักฐานทางดิจิทัลเอาไว้ให้ตามตัวได้ไงครับ
แฮกเกอร์บางกลุ่มเขาก็เลยเลือกใช้วิธีเจาะช่องโหว่แล้วนำมาแวร์ไปรันหรือแฝงตัวอยู่แค่ในหน่วยความจำหลัก หรือว่าแรมเพียงอย่างเดียวครับเพื่อเอาไว้ดักจับข้อมูลที่วิ่งผ่านเราเตอร์เฉยใช่เลยครับๆอ๋อเข้าใจละแปลว่าพอมันอยู่ในแรมซึ่งแรมเนี่ยมันเป็นหน่วยความจำแบบชั่วคราวพอเราตัดไฟรีบูตเครื่องปุ๊บแรมไม่มีไฟเลี้ยงข้อมูลทุกอย่างรวมถึงตัวมาแวร์ด้วยก็อันตรธานหายวับไปเลยแม่นยำเลยครับการดึงปลั๊กหรือตั้งเวลารีบูตเราเตอร์สัปดาห์ละครั้งเนี่ยมันจึงเป็นการทำความสะอาดระบบแบบล้างไพ่ที่มีประสิทธิภาพสูงสุดเลยครับโดยที่เราไม่ต้องใช้ซอฟต์แวร์แอนตี้ไวรัสอะไรให้วุ่นวายเลยโหเป็นวิธีเบสิกที่ได้ผลชะงัดมากเลยค่ะและทาง NSA เขาก็ยังเสริมเรื่องการป้องกันเชิงกายภาพด้วยนะครับอย่างเช่นพวกการปิดหน้ากล้องเว็บแคมหรือการระมัดระวังบทสนทนาที่เป็นความลับเวลาเราอยู่ใกล้ๆพวกอุปกรณ์ลำโพงอัจฉริยะครับอันนี้ก็สำคัญค่ะเพราะต่อให้เน็ตเวิร์กเรากั้นห้องไว้ดีแค่ไหนก็เถอะแต่ถ้าอุปกรณ์นั้นมันรับฟังเสียงเราแล้วส่งกลับไปประมวลผลที่เซิร์ฟเวอร์หลักของแบรนด์มันข้อมูลส่วนตัวเราก็อาจจะหลุดรอดไปได้อยู่ดีใช่ครับต้องระวังรอบด้านเลยเป็นการปิดช่องโหว่แบบรอบด้านจริงๆค่ะทั้งระดับสถาปัตยกรรมเครือข่ายระดับซอฟต์แวร์แล้วก็รวมถึงพฤติกรรมของผู้ใช้เองด้วยถ้ามองในภาพรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยการจัดระเบียบโครงสร้างเน็ตเวิร์กในบ้านการเซตอัพ VLAN หรือการใช้ Guest Network มันไม่จะเป็นแค่กิจกรรมยามว่างของพวกเนิร์ดไอทีอีกต่อไปแล้วนะคะไม่ใช่เลยครับมันเป็นเรื่องของทุกคนแล้วใช่ค่ะมันคือโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญมากๆในยุคที่เราต้องใช้ชีวิตดิจิทัลปะปนกับสิ่งของรอบตัวเพื่อให้พวกเราเนี่ยยังคงได้รับความสะดวกสบายจากเทคโนโลยีโดยที่ไม่ต้องเอาข้อมูลส่วนตัวไปแขวนไว้บนเส้นได้ค่ะเป็นข้อสรุปที่ครอบคลุมและเห็นภาพมากครับพื้นฐานที่มั่นคงเนี่ยแหละจะช่วยรองรับเทคโนโลยีใหม่ๆที่จะเพิ่มเข้ามาในบ้านของเราในอนาคตได้อย่างปลอดภัยครับแต่เดี๋ยวก่อนนะคะพอเราพูดถึงพื้นฐานที่มั่นคงเนี่ยตอนนี้บ้านของเราล็อกแน่นหนามากแบ่งโซนเป๊ะพี่ยามเฝ้าประตูตรวจตราเข้มงวดสุดๆแต่ปัญหามันจะไปเกิดตอนที่เราออกไปนอกบ้านสิคะเริ่มเห็นปัญหาแล้วใช่ไหมครับใช่ค่ะคือสมมุติว่าเราไปเที่ยวต่างจังหวัดแต่อยากจะเข้ามาเช็คภาพจากกล้องวงจรปิดหรืออยากจะดึงไฟล์งานสำคัญจาก NAS ที่บ้านถ้าเราใช้วิธีดั้งเดิมอย่างการเปิดพอร์ตหรือพอร์ต forwarding เนี่ยมันก็เท่ากับว่าเราอุตส่าห์สร้างกำแพงล่องหนซะดิบดีแต่ดันไปเจาะรูกำแพงซะงั้นแบบนี้เราจะเข้ามาในเครือข่ายตัวเองยังไงให้มันปลอดภัยล่ะคะฮ่านี่แหละครับคือจุดบอดสำคัญที่หลายคนมักจะพลาดตอนทำ Home Lab ครับเราต้องทำยังไงคะคือการทำ Port Forwarding เนี่ยมันเอาหรือตกยุคไปแล้วครับแถมยังอันตรายเกินไปแล้วด้วยในยุคนี้เพราะแฮกเกอร์เขามีสคริปต์สแกนหาพอร์ตที่เปิดอยู่ทั่วโลกตลอด24ชั่วโมงเลยนะครับโหยน่ากลัวมากแล้วเรามีทางออกอื่นไหมคะมีแน่นอนครับแต่สำหรับการเจาะลึกข้อมูลในครั้งหน้านะครับเราจะมารู้จักกับคอนเซปต์ของการเชื่อมต่อที่เรียกว่า Mesh VPN ครับโดยเราจะมาเจาะลึกเครื่องมือตัวจบที่ชื่อว่า Telescale กันครับ Telescale เหรอคะไม่เคยได้ยินเลยกลไกมันต่างจากการใช้ VPN ปกติที่เราต้องเปิดพอร์ตยังไงคะคือตัว Telescale เนี่ยมันใช้โปรโตคอล WireGuard เป็นแกนหลักในการทำงานครับแต่ที่น่าทึ่งมากๆคือมันมีเทคนิคที่เรียกว่า NAT Traversal ครับ NAT Traversal คืออะไรคะมันคือการเจาะทะลุไฟวอลเพื่อเชื่อมต่อกันโดยตรงระหว่างอุปกรณ์หรือที่เรียกว่า Peer to Peer ครับโดยที่เราไม่ต้องเข้าไปตั้งค่าเปิดพอร์ตบนเราเตอร์เลยแม้แต่พอร์ตเดียวครับเฮ้ยจริงดิไม่ต้องเปิดพอร์ตเลยเหรอคะไม่ต้องเลยครับมันเปรียบเสมือนการขุดอุโมงค์ข้อมูลส่วนตัวมุดใต้ดินเข้ามาที่บ้านเราเลยแบบเข้ารหัสปลายทางถึงปลายทาง 100% ด้วยรับรองว่าหัวข้อหน้านี้จะช่วยปลดล็อกข้อจำกัดของคนที่อยากทำงานจากระยะไกลได้อย่างปลอดภัยแน่นอนครับโหแค่ฟังกลไกก็น่าตื่นเต้นแล้วค่ะไม่ต้องเปิดพอร์ตแต่เชื่อมต่อได้ตรงๆเลยเราติดตามเลยค่ะครับผมห้ามพลาดเลยครับแต่ว่าก่อนที่เราจะจบบทสนทนากันไปในวันนี้นะคะอยากจะขอหยิบยกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆจากข้อมูลของทาง Canadian Web Hosting มาเป็นเรื่องให้พวกเราได้คบคิดกันต่ออีกนิดนึงค่ะได้เลยครับประเด็นเรื่องอะไรครับคือในข้อมูลชุดนั้นเนี่ยเขาพูดถึงแพลตฟอร์มตัวหนึ่งที่ชื่อว่า OpenClaw ค่ะซึ่งมันเป็นระบบปฏิบัติการที่จะทำให้เราสามารถรัน AI Agent หรือผู้ช่วย AI ให้ทำงานแบบอัตโนมัติตลอด 24 ชั่วโมงบนเซิร์ฟเวอร์ในบ้านของเราเองได้เลยนะคะโหเป็นพัฒนาการที่น่าจับตามองมากเลยนะครับเนี่ยใช่ไหมคะเพราะมันแปลว่าสมองกลหรือตัว AI เนี่ย
มันจะไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่บนคลาวด์อีกต่อไปแล้ว แต่มันกำลังจะลงมาฝังตัวอยู่ในเซิร์ฟเวอร์โฮมแลบของเราเลย มันจะสามารถคิดแล้วก็ตัดสินใจทำสิ่งต่างๆในบ้านเราได้เองโดยตรงเลยนะครับเลยนั่นแหละค่ะ คือประเด็นที่เราอยากฝากไว้ให้คิดตามกันดู คือในอนาคตอันใกล้นี้เนี่ยที่บ้านของเราอาจจะถูกควบคุมด้วย AI Agent แบบ 100%มันสามารถเปิดแอร์เตรียมไว้ตอนเราจะถึงบ้าน ปลดล็อกประตูให้เรา หรือแม้แต่จัดการข้อมูลการเงินของเรา ครับผม แต่ถ้าวันหนึ่ง AI เหล่านี้มันเกิดทำงานผิดพลาด หรือถูกผู้ประสงค์ร้ายใช้เทคนิคหลอกลวง ที่เขาเรียกกันว่า prompt injection เพื่อสั่งให้มันขโมยข้อมูลของเราล่ะคะ เป็นไปได้สูงเลยครับ คำถามก็คือสถาปัตยกรรมเครือข่ายอย่าง VLAN หรือ Guest Network ที่เราอุตสาห์สร้างมาอย่างดี เพื่อป้องกันแฮกเกอร์ที่เป็นมนุษย์จากโลกภายนอกเนี่ยมันจะยังทรงพลังและเพียงพอหรือไม่คะที่จะใช้ขังหรือว่าควบคุม AI Agent ที่มันดันมีสิทธิ์เข้าถึงทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านของเราเองอยู่แล้วกำแพงล่องหนที่เราสร้างไว้จะปลุกปล้นเราจากยาเฝ้าบ้านที่เริ่มมีความคิดเป็นของตัวเองได้แค่ไหนกันคะโอ้โห เป็นคำถามปลายเปิดที่ท้าทายวงการความปลอดภัยไซเบอร์ในทศวรรษหน้าอย่างมากเลยล่ะครับ เป็นเรื่องที่น่าคิดจริงปล่อยให้เรื่องนี้เป็นปริศนาให้ทุกคนลองนำไปต่อยอดความคิดกันดูเล่นๆนะคะสำหรับการพูดคุยเจาะลึกข้อมูลในครั้งนี้หวังว่าทุกคนจะได้ไอเดียกลับไปจัดระเบียบเน็ตเวิร์กที่บ้านให้ปลอดภัยแล้วก็อุ่นใจกันมากขึ้นนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่กับการเจาะลึกข้อมูลในครั้งหน้าสวัสดีค่ะๆ สวัสดีครับ Happy Home Lab นะครับทุกคน